เขาว่ากันว่ารักที่ยิ่งใหญ่ไม่มีรักใดเทียบรักของแม่ความรักของแม่นั้นเบ่งบานเมื่อได้ดูแลเด็กคนหนึ่งให้เติบโตอย่างมีความสุขแต่คุณยายครับเมื่อไหร่คุณแม่จะกลับมาครับผมคิดถึงคุณแม่แล้วโอ้ยเรียกยายอีกแล้วเขาก็รู้อายุฉันหมดสิปอยหยุดเวลาไม่หยุดความห่วงใย